บอกซิว่าอะไรยังไงวันนี้รายละเอียด แค่เข้าไปตรวจเฉยๆไม่มี น้องพูดใหม่ในน้องอธิบายซิว่าอะไรยังไงเรามา ที่ไม่มีฟันผุเลย แค่เข้าไปตรวจ ก็เข้าไปตรวจ เรามาที่ไหน หมอบอกว่า มาที่ เรามาคลินิก ที่ทำอะไร หมอ ที่ทำฟัน ที่ ทำฟันโอเคลาหยุดใช่ไหมวันหยุดลาเรียนครึ่งวันใช่ไหมวันนี้ เชื่อมช้านิดหน่อย โอเคไหนน้อง หมอ เมื่อกี้ทำแล้วไหนยิงฟันดิโอ้โห หมอบอกว่า นี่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  หมอบอกว่าไม่มี ขุนหลบ โอ้โห แล้วก็ สุดยอด อะไรนะฟันดีทั้งคู่ ครับ ไม่ได้มีอะไร ส่วนในคราบเหลือก็หมอบอกว่ามาในพวกโคโก้วันกิน ใช่เลยไหนยิงไฟทีสิลูกสุดยอด กินน้ำเปล่าตามแปรงฟันแล้วจ้ะ เวลากินโกโก้โอวัลตินเสร็จแล้วเราต้องทำยังไง บนปาก น้ำเป ปะ ล่าตาม ให้กินแบบผ่าตามรุ่นปาก อืม เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินโคโก้โอวัลตินที่โรงเรียนเลย โอเคปะ หิวข้าว